สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผมไม่เคยได้คุยกับพี่มี่เลยนะครับ พี่ก็ไม่เคย อันนี้เอาแล้วใช่ไหมคะ เอาสักพักแล้วฮะผมไม่เคยมีโอกาสคุยกับพี่มี่เลยอะ จริง ขนาด ค่ะ อยู่กับมี่ ไม่เคย แบบ คุย เฉียวไปเฉียวมาเจอพี่มี่ตามคอนเสิร์ตได้แค่แบบสวัสดีแต่ว่าไม่เคยได้คุยพี่มี่เลยจริงๆผมแบบอยากคุยกับพี่มี่มากเคยให้น้องๆชวนพี่มี่มาแคมปิ้งเนี่ยนั่งคุยกับพี่ป๊อปอะไรเงี้ยฮะ ครับ น่าจะสนุกดี อืม เพราะพี่มี่เรื่องเยอะมากเลยพี่ อ๋อไม่ เหมือน เขาเรื่อง แบบ เยอะเหรอ เหมือนแบบว่าเราไม่ค่อยได้คุยกับเขา มีเรื่อง แต่ว่าเราอยากรู้ เพราะว่าผมเห็นพี่ไปเล่นพักเครื่องไปอะไรแบบ ค่ะ เลยเหรอพี่ ไปสุดๆเลย ของดีเลยอ่ะ พี่มี่อยู่แกรมมี่มากี่ปีแล้วครับ 23 ปีค่ะ 23 ปีนี่สัญญา 4-5 ฉบับแล้วนะพี่ ใช่นะคะ ซึ่งพี่มี่ปล่อยเพลงแรกนี่คืออยากร้องดังๆมาครับ ใช่ ตอนนั้นปีอะไรครับพี่ 2001 ผมยังกลับไปดู MV อยู่เลยพี่เพราะว่า MV ในนั้นน่ะนักดนตรีก็คือโตมาเป็นศิลปินหมดเลย ใช่ ค่ะ ก็มีพี่ชัด พี่ยอดค่ะ พี่ชัดพี่ยอด ใช่ค่ะ แล้วก็มีพี่หังนะคะที่อยู่ประเทศ พี่ ไทย หัง ใช่ค่ะ มือคีย์บอร์ด อินสติ้ง ใช่ค่ะ ยุคนั้นมันทัวร์คอนเสิร์ตเยอะไหมครับ ตอนอยากร้องดังๆ เยอะมากเลย เยอะแบบไม่มีเวลาไปซื้อของใช้สตางค์อ่ะ อันนี้พูดจริงนะคะ ปีหนึ่งสัก 200 โชว์ได้ไหมครับ150 เอาเดือนหนึงก่อนไหม เดือนหนึ่งกี่งาน เดือนหนึง นี่ว่าเดือนหนึ่งมี โอ้ถ้าเยอะมากนะ 25 มันเยอะมากอะมี่จำได้ว่ามี่ไม่ได้ใช้เงินแล้วมี่พูดประโยคนี้กับผู้จัดการว่ามี่ไม่ได้ออกไปซื้ออะไรเลยอะฮะ อะไรประมาณเนี้ย เพราะว่ามันต้องเดินทาง ใช่ ตลอด ค่ะ นะครับแล้วดูแลรักษาเสียงไงพี่เดือนหนึ่งร้องต้อง โอ้โห เมื่อก่อนนี้เข้าโรงพยาบาลบ่อยมาก แล้วก็ฉีดยาแบบไม่เข้าใจชีวิตอ่ะ แล้วก็ทางการแพทย์ไม่ได้มีทางเลือกให้นึกออกไหมพอเป็นก็ฉีด พอเป็นก็สเตียรอยด์พอเป็นก็ยาฆ่าเชื้ออะไรเงี้ย จนทำให้ร่างกายแย่มาก แล้วก็ตอนนั้นไม่มีเอียร์มอนิเตอร์ใช่ปะ โอ้โห แล้วเขาทำยังไงกันอ่ะ ก็ ไปเจอร้านต่างจังหวัดบางร้านไม่มีลำโพงไม่มีอะไรอ ก็ ย่าง คื งี้ อตะโก ตะ น โกนสู้เอา ตะโกนสู้ก็เลยเจ็บคอ เจ็บคอนี่เกือบทุกเดือนค่ะ ใช่ ใช่ใช่ ที่มีเข้ามาตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่ครับ 18 ค่ะ แล้วคิดดูเด็ก 18 มาถึงจับโยนลงไปทัวร์คอนเสิร์ตเลย อ๋อ ได้ออกจริงๆอ่ะ20 ค่ะ อ๋อ 18 คือมาเมืองไทยค่ะ แล้วก็ อายุออส เข้า เตรเลียเหรอครับ ใช่ค่ะ แต่มันก็สนุกใช่ไหมครับพี่ ก็สนุกบ้างไม่สนุกบ้างค่ะ ตอนนั้นไม่เข้าใจอะไรในชีวิตเยอะมาก มันก็เลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุกข์มากกว่า เพราะว่าหาทางแก้ปัญหาแบบไม่เข้าใจว่าต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงอะไรเงี้ยเพราะต้องทำงานกับคนหมู่มากแล้ว บางทีเราไม่ได้เป็นคนที่ expose ตัวเองขนาดนั้นอะแล้วก็บางเรื่องเราไม่อยากไปทำอะหรือกิจกรรมพิเศษที่ต้องโดนบังคับไปอะไรเงี้ยอันนี้เป็นความทุกข์มากๆแล้วรู้สึกแบบไม่อยากไปไม่อยากทำไม่เข้าใจเรื่องนี้ไม่อยากเจอคนอะไรอย่างเงี้ย มีนิสัยอย่างเงี้ยเป็นดั้งเดิมตั้งแต่เล็กเลยค่ะ เพราะเป็นลูกคนเดียวแล้วก็ไม่ค่อยคอมมิวนิเคทเท่าไหร่ แล้วตอนนี้พี่มี่ยังทัวร์คอนเสิร์ตเยอะอยู่ไหมครับ หรือว่า ไม่เยอะเท่าเมื่อก่อนแล้วค่ะ ก็จะไปกำหนดตัวเองว่าไม่เกินแบบคือแม็กซิมัมเลยนะมีได้ 15 ก็คือได้ครึ่งเดือน แต่ 15 คือจะป่วย ถือ นะ ว่าเยอะมาก จะป่วย ตอนนี้ก็อยู่แค่ประมาณ 12 กำลังสวยครับ กำลังทำให้วงอยู่ได้ด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็คือจะต้องมีวันหยุดอะครับไม่หยุดไม่ได้เลยมันตื่นมามันเจ็บเองอะ อ๋อ เคยเป็นไหมคะพี่โอ๊ตอายุเท่าไหร่นะคะ ผม 40 ครับพี่มี่ครับ อ๋อก็ใกล้ๆกับมี่ไง หมายถึงว่าตื่นมามันเจ็บคอเองนะครับพี่ ไม่ค่ะแบบร่างกายป อ๋ ว อ ด ใช่ครับ เจ็บแบบกล้ามเนื้อเจ็บ โอ้โห ใช่ค่ะมันยอกอะ นี่เมื่อวานผม มัน เตะ ยอก ผมไปเตะบอลนะครับเนี่ยผมตื่นมาเมื่อเช้าแล้วผมลุกแบบ ใช่ไหมคะ ปวดไปหมดเลยอ่ะ ใช่ค่ะ แล้วมี่ดูเบคแฮมได้ดูที่อยู่ใน ใน Netflix Netflix ปะ ใช่ เขาพูดว่าเวลาที่คุณอายุ 40 กว่าคุณตื่นมาคุณเจ็บเองอันนี้มี่แบบเก็ตมากๆเลย โคนเขา คือยังไม่ได้ทำอะไรมากมันเจ็บอะ เข้าใจ ทุกวันนี้พี่มี่ก็ไม่ค่อยได้แบบออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เก็บตัวไหมครับหรือว่าจริงๆพี่มี่ก็เดินห้างอะไรปก ไป ติ หม ทั่ว ด ไป เลยค่ะไปหมดเลยค่ะ ชอบซื้อของชอบดูเสื้อผ้า ชอบ ชอบอะไรบ่อยครับพี่ เสื้อผ้า เสื้ เสื้ อ อ ผ้า ผ้าหมวกใช่หมวก พี่โอ๊ตก็หมวกเปล่าชอบซื้อหมวก ไม่ผมกำลังคิดอยู่ว่าอา ต้น การ ไม้ คนเวลาเจอพี่มี่อ่ะมันตกใจนะเว้ย ใช่ อ่ะพี่มี่พี่ตูนอะไรเงี้ยเป็นแบบ คือ แบบเพียเดียวกันอ่ะเวลาเจอพี่มี่เป็นกูทำตัวไม่ถูกนะ คือถึงขนาดพี่บอกว่าออกไปซื้อข้างนอก แต่ก็ไม่เจอนะ เราก็ไม่เคยเจอ เราไปคนละโซนกันไงคะ พี่ไปไหนครับ แบบตลาดต้นไม้คุณก็คงไม่ได้เดินนะคะ ครับผมนี่เดินอยู่วันเดียวครับวันเดียวเวลาซื้อบ้านนะพี่ ใช่ใช่ จัดบ้านชอบจัดบ้านชอบเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องสัตว์เรื่องอะไรแบบเนี้ย ชอบแต่งบ้านเนี่ยเหรอครับ ใช่ค่ะชอบมากเลยนะ แล้วพาร์ทอื่นพี่มี่ทำอะไรบ้างครับ แบบเวลาว่างพี่มี่แบบชิลเวลาชิลไงทำอะ เว ไร ลา บ้าง ชิลใช่ป่ะสมมติวันนี้หยุด
ก็ไปทานข้าวข้างนอกไปซื้อผักผลไม้ที่ชอบมาปั่นทานก็ดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตกเย็นก็อาจจะแบบไปเดินที่สวนอะไรเงี้ยอันนี้เรื่องจริงๆเลยนะคะก็จะเจอบ่อยคือพี่บอยโลโม่ค่ะ ไปเดินสวนเหมือนกันนะครับ โอ้ตายแล้วคน เขาวิ่งค่ะเขาวิ่ง เยอะแยะมีไม่เจอไปเจอบอยโลโม มี่ก็จะเดินแต่เวลามี่เห็นเขามี่ก็ต้องแกล้งวิ่งขึ้นมา แต่จริงๆเราอ่ะเดิน แต่ดูว่าเราไม่ได้เดินเราวิ่งนะ แข็งแกร่งนะอะไรเงี้ย เราไหวนะ เราไหวอยู่แล้วพอพ้นสายตาสักโลนึงแล้ว ไปเดิน เกือบแย่ แล้วก็ทำอะไรอีกแล้วคะ เลี้ยงสัตว์ไหมครับ เจอเพื่อน เลี้ เลี้ ย ย ง ง สั สั ต ต ว์ ว์ค่ะเลี้ยงสัตว์เมื่อก่อนชอบเลี้ยงเยอะมากแล้วก็ตั้งแต่แบบแขวนพระแบบเรียกว่าอยู่ในพยายามให้ครบศีลนะครับมันก็จะรู้สึกไม่อยากเลี้ยงเอาเขามาแบบเมื่อก่อนเลี้ยงงูเลี้ยงหลายอย่างที่ต้องฆ่าอีกชีวิตหนึ่งเพื่อให้อีกชีวิตหนึ่ง อ๋อ โอ้แต่พี่มีเลี้ยงสัตว์แปลกไหมนะครับแบบเอกโซติกเลย เป็น exotic จริง ใช่มีเลี้ยงหลายอย่าง มีงูแล้วมี เลี้ยง อะไร เยอะมากค่ะเมื่อก่อนเลี้ยงกบค่ะ red eye tree frog นี่ชอบ โอ้ มาก โห ชอบมาก โอ้ จะเต่าแปลกๆอะไร ใน เงี้ย ใจผมคิดว่าจะไปหมา มีหมา ไปแมว แมวอะไร ไม่ เงี้ย มีเลย เต่าแปลกๆเม่นนกฮูก โอ้ นกเขาแมว โอ้โห คือมันก็ชอบเห็นอะไรเอาหมดอะกิ้งก่า ความสนุกของการเลี้ยงแบบพวกสัตว์เอกโซติกนี้มันคืออะไร ตอนนั้นมี่ก็คิดแบบง่ายๆว่าแบบมันได้บรรยากาศนะมันทำให้มูด มูดดีอะ เอาไปสอนไงฟิล บ้านเราก็เป็นเฟ้นท์เป็นอะไรอย่างงี้ แล้วเรา มี ก็รู้ ไม้ สึกว่า มีอะไร ใช่ เฟอร์นิเจอร์สวย ใช่มีนกขุนทองตัวหนึ่งค่ะ ซึ่งพูดชื่อมีได้ทุกวันเลย จริงเหรอคะ ปามี่ ๆเออ I love you I love you เฮ้ ปาย มี่ ดีว่ะ ปามี่แล้วทำเสียงแบบมี่นะ อืม ปามี่เขาก็ทำอย่างเงี้ยปามี่เสียงนี้เลย โอ้ เสียงนี้เล พอย เขาจำได้ ใช่ค่ะ แล้วพอช่วงปีใหม่อ่ะเขาจุดพลุกัน มันก็หลายปีแล้วช่วงที่ยังจุดพลุกันอยู่อ่ะนกก็ตกใจตายค่ะ โอ้ ใช่ มันก็เลยแบบมันเหมือนทุกอย่างมันโกอินเตอร์ไปทีละตัวนะแบบตายไปทีละตัว โกอินเตอร์ เราก็แบบเฮ้ยเราบาปนะเราสะสมบาปเยอะมากเลยอะไรประมาณเนี้ยมี่เลยพยายาม พยายามเลิก ไม่ไปดูสัตว์อีกแล้วอะไม่ไปร้านขายสัตว์อะ อ๋อคือไปดู เพราะ ก็อยาก เพราะ ได้ ไปดูแล้วอยากได้ อืม คือเนี่ยนั่งฟังมานานละกูกำลังรอคำพูดว่าหมามี่แมวมี่ ใช่ ยังไม่มา ใช่ยังไม่มา จะเป็นกบนก นกฮู ฮู ก กไปเป็ดแล้วนะไปเป็ด งู ไปงูตุยเรดไออะไรสักอย่างก ก บบ ค่ะ โอ้โห กบนี่ชื่อฮิปปี้แล้วก็ กบ ไม่ ชื่อ รู้ ฮิปปี้ พอมันตายตัวหนึ่งตัวใหม่ก็ชื่อฮิปปี้ อ๋อให้มันเป็นแบบจูเนียร์ เลี้ยงปลาหมอสีด้วย โอ้โห พี่เอาจริงนะมันยังไม่ถึงหมากับแมวเลย ผมรู้ปัญหาพี่มีแล้ว พี่ต้องหยุดเดินสวนจตุจักรครับแต่ไม่มีหมาแมวเลยใช่ไหมครับ มีสุนัขค่ะ มีสุ อ๋ นัข อ ด้ว คิด ย ถึงสุนัขแล้วค่ะ มีกี่ตัวครับ สุนัขรวมๆกันในบ้าน 3 ตัวแต่ของมี่เองที่มี่แบบเป็นลูกของมี่คือตัวเดียว แล้วก็เลี้ยงมา 14 ปีใช่ไหมคะ โอ้โห อุ๊ยน้องก็ แล้ววันหนึ่งมันโดนรถชน อุ๊ ค่ะ ย ชนหัวแล้วก็ม่องเลย นี่ก็คือแย่ไปเลยอะ ใจสลาย สลายสุดๆเลยค่ะ มีอะไรเข้าใจคนเสียหมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันโหมันกระอักกับคุณแต่มี่ไม่ได้บอกใครเลยมี่ก็รักษาแผลตัวเองอะแบบมันนานมากเลยค่ะกว่ามันจะหาย จนทนไม่ไหวก็ไปเอาอีกตัวหนึงมาเลี้ยง แล้วก็ตั้งชื่อเหมือนเดิม ไม่ใช่ โอเค เกือบจะดีละเกือบออกทางเศร้าละก่อนเขาแบบ ก็เลยไปซื้ออีกตัวหนึ่ง มันใช้เวลาฮิวนานมากเลยทนไม่ไหวเลยไปเอาอีกตัวหนึงมาอ้าวตัวหนูไม่ออกทางเศร้าแล้วเหรอ เฮียปวดหัว แม่เลี้ยวกลับมาแล้วแล้วแม่บอกว่าอะไร เฮียปวด บ หั อก ว ว่าอ่ะแล้วสรุปชื่อยังไงชื่อเดิมไหม ไม่ ไม่ ตัวเก่าชื่อเปียกค่ะ ตอนนี้ชื่อเผือก อ๋อ ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็น้องเผือกก็ยัง อยู่ ที่ โอ้โห บ้าน มันเป็นความวุ่นวายในชีวิตของมี่มันคือกรรมทั้งหมดที่มี่ทำรวมอยู่ในเผือกอันนี้ แล้วมันมาเอาคืนมี่ มันเอาหมดเลย โอ้โหมันคือเหลาไม่หมดอ่ะ พันเล็ก ซ หรื น พัน นะ ให ครั ญ่ บซน ค่ะ นะครับ คือเราต้องขับไปชลบุรีอ่ะเรื่องถึงหมดอ่ะ เป็นนิสัยไม่ค่อยดีค่ะ แต่จริงๆเขาบอกว่าหมามันจะเหมือนคนเลี้ยงนะพี่ เฮ้ย มันเหมือนเจ้าของจริง ใช่ ๆหมาผมก็เหมือน น่าจะ เจ้าของหมาผมก็เหมือนผม เจ้าของเก่าเขาแหละ ใช่ มาจากเขาเจ้าของเก่าเขาแรกเขาบอกงี้ พี่มี่คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกไหมครับพี่มี่ผมอยากรู้พี่ ไม่ตลก แต่จริงๆพี่เป็นคนตลกมากนะพี่ จริงเหรอะคะ จริง มันผมไม่รู้ว่าพี่มี่ตลกด้วยอะไรแต่ผมรู้ว่าพี่มี่ตลกด้วยวิธีการความเป็นพี่มี่เวลาพี่พูดอย่างเมื่อกี้ โอ้โห มันไม่ใช่เรื่องตลกนะพี่แต่ว่าวิธีการเล่าจังหวะเล่า สับที่ใช้แบบน้องโกอินเตอร์ไปเลย น้องโกอินเตอร์ นี่คือแบบ น้องโก โต อินเตอร์ แล้วคุยแย่ไงเออ แล้ววงการพระเครื่องเนี่ยพี่มี่มันไปถึงตรงนั้นได้ยังไง เออ ผมอยากรู้มากเลยอ่ะมันแบบ มาช่วงโควิดเนี่ยแหละที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เคยห้อยพระเลย
ก็เริ่มดูคลิปค่ะดูคลิปแล้วก็เห็นแบบพี่บอยท่าพระจันทร์เห็นอะไรเงี้ยมันมีเวลาว่างมากอะ อันโนกิ ดู อันโนกิ ไม่ อันโน คือ กิ ชอบ บอยท่าพระจันท ชอบ ร์ ดูบอยท่าพระ ผม จันทร์ ผมก็ เหอนน ดูพี่ผมดูชอบดูตอนที่เขาซื้อขายพากัน เออ ที่แบบชอบพา ใช่ โอ้โห ค่ะ แบบ แบบ ใช่ค่ะ ลุ้นว่าจะจริงหรือเปล่าลุ้นว่าจะแท้ ล้าน แท้เปล่า 10 ล้าน20 ล้านแบบ คือมันเขาจะมีแบบบางคนก็จะแบบให้ชาวบ้านเอาพามา อ่าม มาปล่อยให้แล้วก็ดูว่าแท้หรือเปล่านี่แท้ก็อยู่ดีก็จ่ายแพงเลย แล้วเซียนพระแต่ละคนก็จะแบบ ใช่คอนเทนต์ไม่เหมือนกันคอนเทนต์ไม่เหมือนกัน คือบางทีมันจะมีแบบคอนเทนต์มันคือแบบสมมติว่าพ่อแม่ทิ้งพระไว้ให้ แล้วบอกว่าเนี่ยพระแพงลูก อ่า ไอเราเป็นลูกไงเราคิดว่าเนี่ยมรดก เออเอาไป 10 ล้าน20 ล้านไอพระปลอม เก๋หมดอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแบบนั้นพี่ดูแล้วแบบชอบใช่ไหมครับ อ๋อดูแล้วก็เริ่มแบบฮะแพงขนาดนี้เลยเหรอจริงปะเนี่ยแล้วก็ไปไหว้พระค่ะวันนั้นไปไหว้พระแถวบ้านที่มีเกิดนะครับแล้วไหว้พระเสร็จก็เจอรูปหนึ่งแล้วก็รู้สึกแบบถูกชะตาอยากพระคนนี้เป็นใครเกจิท่านนี้ชื่อนี้ที่นี้ก็เลยตามแล้วขับรถไปอยุธยา ช่วงนั้นเนี่ยขับไปอยุธยาแบบทุกอาทิตย์ค่ะไปทุก ไป อา หา ทิตย์ ไปหาจนเจอ ไปเกือบทุกวัดเลยไปหาแล้วเจอ อ๋อ เราเจอแล้วก็เลยไปไหว้แล้วแบบพอเข้าไปปุ๊บว้าวแบบเคยเจออะไรแล้วขนลุกแล้วรู้สึกดีป่ะฮะรู้สึกอย่างนั้นนี่ไม่รู้คืออะไรอ่ะตอนนั้นคิดแบบยังมีคำศัพท์ที่ไม่เหมาะสมกับการเรียกเกจิอาจารย์ใช่ไหมอยากมีเมอร์ชันไดสักองค์หนึ่งของท่าน คิดอย่างนี้เหมือนเป็นที่ระลึกอะค่ะเหมือนเรามาไหว้ท่านแล้วเราเหมือนอยากซื้อสติกเกอร์กลับไปอยากอะไรประมาณนี้เราก็เลยขับรถไปที่หนึ่งที่เป็นร้านที่ขาย ครับที่รับเช่าพระ ใช่ค่ะก็ขับรถไปเจอแล้วก็ลงไปแล้วก็เช่ามาองค์หนึ่ง 2,000 บาท พี่แล้วเขาไม่ตกใจอ่ะพี่มี่ ตอนแรกเขาไม่ทราบเพราะช่วงนั้นทุกคนใส่หน้ากาก ครับ พอสักพักรู้ว่าใช่ก็เริ่มพูดคุยกันมากขึ้น แล้วก็มีอีก 2 ท่านที่มาเช่าพระด้วยบังเอิญเป็นคอมมูนิตี้ที่อยู่แล้วสบายใจคุณนึกออกไหมเหมือนพูดแล้วก็นิสัยใจคอคล้ายๆกันเขาเป็นคุณหมอนะครับ โอ้ แล้วเขาก็มาเช่าพระ180,000วันนั้นอะองค์หนึ่งอะเรามีตกใจมากเฮ้ยเราเช่า 2,000เขาเช่า180,000 2,000 เรายังรู้สึกแบบแพงอะ เฮ้ย คุณนึกออกไหมแล้วปรากฏว่าเริ่มติดแล้วเริ่มเสร็จติดคือไปเรื่อยๆ ไปทุกวันอังคาร เริ่มหนึ่งปุ๊บมาแล้ว ใช่หมอเขายังมีองค์นี้เลย ก็เริ่มจากตรงนี้ เราก็ควรจะต้องมีบ้างไหม ไม่เราคือเราก็เหล่พอร์ตเขาไงดูพอร์ตเขาหน่อยโอ้ยหมอองค์นี้พอร์ตเขา องค์นี้ พอร์ต เรา พระ ก็ยั เขา ง ใช้ ไม่ช ได้ อบนะองค์ใหญ่เกินไปอะไรเงี้ยเราไม่ถนัดเลยแบบเราชอบแบบกลางๆไซส์กลางๆ แล้วพอหลังๆก็คือใหญ่กว่าหมออีกตอนนี้ ก็เหมือนเวลาไปแล้วมีความสุขที่ได้ไปดูแล้วก็ได้ไปเห็นอ๋อรุ่นนี้เป็นอย่างนี้ แล้วก็เริ่มมีหนังสือแล้วก็เริ่มแบบให้เขาสอนดูแล้วก็เริ่มไปเป็นกิจวัตรเราก็เลยเริ่มสะสม เป็นอา แล้ว รม ประ ณ์แบบ กวดด้วยใช่ไหมครับที่ ใช่ ส่งพระ ค่ะ ประกวดด้วยใช่ไหม ใช่ ครับ ค่ะ ส่ง ที่ ประกวด คือ คือ ที่ ยัง ผม ไง เห็นนะ อะ ผมเห็น จาก คน ที่ มา ส่ง แชร์ ประกวด ว่าพี่อะส่งประกวดเพราะแบบส่งประกวดพระผมตกใจ โทษนะส่งประกวดคือยังไงอ่ะไม่เคย นี่ ไม่รู้ นี่ เรื่อง ถา เล ม ยสูง ถามเซียนพระนี่ด้านหลังเซียนพระ ไม่ใช่เซียนนะคะ ก็เป็นเรียกว่าเป็นนักสะสมดีกว่านะคะไม่ใช่เซียน คือพี่ที่สอนมี่อะค่ะเขาก็บอกว่าจริง ๆ ว่าองค์ที่มี่มีเนี่ยค่อนข้างสวยนะลองส่งประกวดไหมล่ะอะไรเงี้ยก็คือถ้าไม่ได้เรื่องก็เงียบนึกออกปะ ไม่ได้ก็ไม่ ไม่ ได้ มี รู้ อะ เรื่ ไร องแล้ว ไม่มีอะไรเราก็ลองดูถ้าได้ก็คงจะดีถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะเขาบอก วิธีการส่งเขาทำไงครับพี่มี่ครับ ก็มีก็ส่งพระฝากเพื่อนไป แล้วเพื่อนก็คือเอาไปส่งให้ที่งาน เพราะงานคนจะเยอะมากคนเป็นหมื่นนะคะ ฝากไปเสร็จปุ๊บก็หายไปหลายวันเหมือนกันนะคะ หนูว่าไม่ทำอะไร ในใจไปแล้วในใจคิดว่าไปแล้วองค์นี้ไปแล้ว โอ้แต่ตอนแรกมีกลัวมากว่าแบบเราจะรู้ได้ไงว่าพามี่ยังอยู่ จะปลอดภัยไหม อะไรเงี้ย เออ คืนนั้นคือมี่ส่องตำหนิทุกอย่างที่พระของมี่มีอ่ะ เออ แล้วก็คือ จดไว้ จำไว้เลยว่า เออ องค์นี้ของเราเป็นอย่างนี้นะแล้วก็กลับมาเนี่ยมันจะต้องเป็นรูปลักษณ์ประมาณนี้ อ๋อ ใช่ กลัวเขาไป ค่ะ สลับองค์มา ก็กลัวค่ะ เพราะว่าเราก็ใหม่มากๆอะไรเงี้ยก็เขาก็บอกเขาดูแลให้เขาก็ไปเฝ้าให้มี่ไงค่ะ เหมือนเขาไปยืนเฝ้าให้เลย ยืนดู ว่า เลย ปรากฏว่าได้ที่ 1 ค่ะ นี่ ใช่แล้วเขาก็โทรมาตอนนั้นที่นั่งรถตู้กำลังไปทัวร์อยู่ แล้วก็เลยแวะปั๊มเลยคือ หายใจเกือบไม่ออกคุณนึกออกว่าเลี้ยว อะไรนะฮะที่ 1ถามจริง มันเกิดขึ้นได้ไงโอ้โหผมตื่นเต้นมากตอนคุณมี่ประกาศว่าเป็นชื่อมี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมี่บอกจริงปะเนี่ยนี่ก็ตื่นเต้นมากแล้วอะพอปีที่2นี่ส่งอีกก็ได้อีกทีนี้ได้อีก2 องค์นะคะค่ะ แปลว่า
อันปีที่ 2 คือไม่ใช่องค์เดิมนะ เอา อีกองค์หนึง ไปป้องกันแชมป์ได้อีก อ๋อแต่ต้องเป็นแชมป์องค์เดิ แล้ว ม ก็ส่งเพิ่มอีก 2 องค์ก็คือส่งไป 3 องค์ค่ะ ก็ได้รางวัล แล้วพอได้รางวัลนะครับพี่มีมันทำให้มูลค่าขององค์ที่เรามีเพิ่มไหมครับ ทางความรู้สึกแบบมากๆเลยอะ อ่า ค่ะทางความรู้สึกแบบมากเลยแต่ถ้าเขาซื้อหากันมันก็เพิ่มนะคะ เขาจะบอกว่านี่พระรางวัลพระแชมป์ เหมือนใช่ค่ะพระแชมป์แบบเหมือนที่ติน้อยมากอะไรประมาณเนี้ยเหมือน พ เว ระ ลา สวยไม่สวยนี่เราดูยังไงครับพี่มี ก็ผิวอะค่ะ แต่บางผิวก็คือล้างคือมี่ก็ต้องเรียนรู้จากคนชำนาญนึกออกไหมคะมี่ไม่สามารถดูได้ทั้งหมดหรอกว่าอะไรแต่ว่าก็สามารถดูได้ว่าผิวเนี้ยแบบเนี้ยคือเรียกว่าล้างมา อ๋อเริ่มดูเป็นแล้ว อันนี้มีศัลยกรรมจมูกนะ เอ้ย อัน โอ้ นี้ใช่ค่ะทำให้จมูกโด่งขึ้น เวลาพาที่จมูกคมๆก็จะราคาสูงขึ้นแต่ถ้าคน ถ้า ดู สั่นมาก็จะรู้ออก สันก็ดูยากมากเลยเพราะว่าเขาสันเก่งมากหมอสมัยนี้นึกออกไหม ของพี่มีเล่นเป็นพระอะไรครับ เป็น ใช่ ของหลวงปู่ดูค่ะ เป็นเหรียญหรือว่าเป็นเนื้อ เป็นเหรียญค่ะ เหรียญอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับพี่มีแบบ มี เก็บ ผ เหรียญ ง อางเ ด้วยค่ะ แต่ว่าที่มีส่งคือเหรียญค่ะ แล้วก่อนหน้าที่จะเป็นพระเครื่องพี่แบบมีสะสมอะไรมาก่อนนะครับ สัต ไม่ ว์เลี้ยง แบบนอกจากสัตว์เลี้ยง สะสมบาป อย่งอื่น ไหมคะ งานอาร์ตไปบ้างไหมครับ ไม่นะคะมีเก็บแค่คนที่สอนมีวาดรูปแค่ไม่กี่เพนติ้งมันมีใหญ่ๆอยู่อันนึงแล้วก็มีแบบ3-4 ภาพ แล้วก็มีของพี่โน้ตแค่นั้นนะคะ แล้วพี่มีไปเสนอพี่โน้ตได้ยังไงครับ มันจักรวาลมันไกลกันมากเลยนะพี่ นั่นสิคะ มันแบบมันเหมือนแบบ คนที่พูดเยอะๆกับพี่มี เนอะ นี่แทบจะไม่พูดเลย มันแบบมันมาบรรจบกันได้แบบเนียนแบบสุดๆเลยพี่มันไปเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับอันนี้ด้วยหรือเปล่า เพราะว่าเพื่อนสนิทมีเมื่อก่อนนี้มีอยู่คนหนึ่งค่ะเขาทำงานกับพี่โน้ตค่ะ แล้วเขาน่าจะพูดว่าเขารู้จักกับมี่อะไรเงี้ยแล้วพี่โน้ตถามมี่เป็นยังไงอะไรประมาณนี้มั้งเท่าที่มี่ฟังจากเพื่อนนะแล้วเพื่อนบอกพี่มี่แม่งโคตรตลกเลยอะไรประมาณนี้แล้วพี่บอกเฮ้ยจริงเหรอไม่เคยรู้อะไรเงี้ยค่ะแต่เวลามี่อยู่กับเพื่อนเราก็คือมันลื่นไหลอะนึกออกไหมคะ เลื่อนไหลมันเลื่อนไหล มันลื่นไหล มันคุยแล้วมันลื่น ใช่มันลื่นไหลแล้วก็เขาก็โทรมาหามี่ค่ะบอกว่าพี่แบบอยากทำงานกับมี่มากเลยแต่ไม่รู้จะเกี่ยวข้องกันได้ยังไงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวพี่จัดงานหมู่เนี้ยขึ้นมา แล้วแบบมี่มาแจมกับพี่ได้ไหมแบบพี่ให้มี่เล่นเป็นละครเวทีอะไรเงี้ยคือมี่ก็ตอบรับนะคะตอบรับเลยแล้วมี่ยังนึกไม่ออกไงว่าการแสดงมันคืออะไรแล้วก็เริ่มไปรู้จักกันตั้งแต่ตรงนั้นแหละค่ะ ไอหมูนี่คือสร้างชื่อมากเลยนะพี่ โอ้ จากคนที่ไม่เคยเห็นพี่มี่ในมุมนั้น เวอร์ชันนั้นน่ะต้องบอกว่าขอบคุณพี่โน้ตเลยไม่รู้เขาเห็นอะไรอ่ะเพราะว่ามี่ไม่เคยทำเลยค่ะเขาก็เป็นบทที่เขาเขียนด้วยค่ะบทก็ดีด้วยค่ะ สนุกเหอะ แต่ด้วยพอมันลงไปในคาแรคเตอร์พี่มี่แล้วมันดีด้วยพี่ว่า เหรอคะ บางคำอ่ะคนไม่คิดว่า พี่มี่จะพูดหรือว่าแบบอาการในการเล่น มัน อะไร จะออก เงี้ย มาจากนี้ ดีมันตลกอ่ะ โอ้ขอบคุณนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นกลายเป็นว่าเวลาพี่มี่ไปออกรายการอ่ะ ค่ะ คนก็ตามดูเลยว่าพี่มี่ตลก จะมีมีหรือคำอันไหนออกมาจากพี่มี่อ่ะ ไอ้วงการบันเทิงอ่ะพี่ที่พี่มี่ไปออก I Can See ครับอันนั้นอ่ะ ใช่ วงการบันเทิงกันเนอะอันนั้นก็ต แต่ ลกมากเลย มี่ว่ามันเริ่มมาจากอันนี้ด้วยอ่ะพอหมู่ออกไปใช่ไหมคะมันเริ่มมีคลิปไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วมี่อ่ะไม่ทันได้รู้ตัวบางทีมี่ไม่ได้เล่นแล้วรู้ว่ามันไปถึงไหนแล้วมี่ไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วคนก็เรียกตะโกนพ่อประภาแล้วส่วนใหญ่เป็นผู้ชายตะโกนส่วนใหญ่คนมาดูคอนเสิร์ตนี่เมื่อก่อนอ่ะเป็นผู้หญิง แต่หลังๆวันเนี้ยมีผู้ชายเยอะมากแล้วก็เป็นแบบรุ่นใหญ่แบบเซียนพระด้วยอะไรแบบนี้ นี่ก็ แล้วก็ตะโกนพ่อมาพ่อแบบเสียงแบบหูมากๆแล้วมันแปลกสำหรับหูมี่มากมี่ไม่ค่อยได้ยินปกติมันจะสูงใช่ไหมครับอันนี้พ่อมาแล้วนี่ก็อุ๊ยเรื่องนี้มันเขารู้ด้วยเหรอเนี่ยมี่ไปเล่นมาเงียบๆไงนึกออกไหมครับแล้วเขาก็เริ่มคาดหวังให้มี่พูดตลกบนเวทีแล้ว แล้วทุกวันนี้เป็นไงบ้าง มี่ก็สวมเลยอ่ะ มี่ก็ต้องสวมนึกออกไหมคะแต่ว่าบางวันมี่ไม่ได้อยากเป็นพรประภามี่อยากเป็นมี่อยากเป็นมี่แบบเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวพี่มี่เขาจะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะคะ นี่เอา เอา ละ ละ เอาละ ปามี่มิดยูนิเวิร์สคอนเสิร์ตไม่ใช่มิสนะ มิดรักแฟนเพลงรักแฟนเพลง ค่ะ ซึ่งพี่มี่ไม่มีคอนเสิร์ตใหญ่มานานมากแล้ว 11 ปีได้ค่ะกาคือคอนเสิร์ต อ๋อกา ล่าสุด อันนั้นจัดที่ไหน ใช่ ครับ ใช่ อิมแพคเหมือนกัน ใช่ค่ะ Impact ผ่านมา11 ปี รอบเดียวจะขายบัตรได้หรือเปล่ายังไม่แน่ใจ อุ้ย ได้ คนไม่ได้ดูนาน กดทันหรือเปล่าดีกว่าพี่คุณจะกดทันหรือเปล่า ก็ ผมว่าคนไม่ได้ดูนานคนอยากดูนะพี่มี่ เหรอคะ ใช่ครับ เอาจริง
เรื่องคอนเสิร์ตใหญ่นี่มี่ปฏิเสธแบบทุกปีเลยอ่ะมันแบบ เขา มันไม่ อยาก ใช่ ให้ มี่ ทำ เลย เลย มันไม่ใช่มี่เลยอ่ะมันเหมือนกับแบบเราต้องเตรียมทุกอย่างใหญ่มาก เหนื่อย เราไปปล่อยแค่วันหรือ2 วันแล้วมันก็คือมันทำงานหนักมากมี่ทำงานหนักมากตอนกามี่คือกินไม่ได้นอนไม่หลับเครียดสะสมเยอะเพราะว่าวงก็ยังไม่ลงตัวอะไรเงี้ยตอนนั้นเหมือนหายไป5 ปีค่ะแล้วก็พอทำอัลบั้มปุ๊บมีคอนเสิร์ตใหญ่เลยตั้งแต่อัลบั้มแบบลอนช์วันนั้นแล้วก็คอนเสิร์ตใหญ่มันยังไม่ได้แบบคนยังไม่ได้รู้จักเพลงอัลบั้มใหม่มี่อ่ะยังไม่รู้จักกาอะไรขนาดนั้นเลยมันเลยเป็นความแบบห่างเวทีไปหลายปีมากแล้วมี่เข็ดกับความรู้สึกนั้นนะมี่กลัวกลับไปแบบไม่สบายหรือว่าแบบมันเครียดอะค่ะมี่นอนไม่ได้เลย เราก็เลยแบบบอกให้มีอีกนี่คือแบบ no way no way ป จ ฏิ น เสธมา11 ปี 11 ปีแล้วว่า จนปี12ว่ะ ไม่ได้แล้วต้องแล้ว แล้วทำไมถึงใช้ชื่อว่า Miss Universe ครับพี่ ก็อยากให้เป็น universe ของมิตรรักของมี่อะ อ๋อ อยากให้มันเป็นการ thank you เขาด้วยเพราะว่าทุกวันนี้มี่ต้องบอกเลยมี่อยู่ไม่ได้นะ ถ้าเขาไม่ได้แบบตอนหลับมี่แบบเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องแบบเนี้ยสิ่งที่เขาเอามาแขวนให้มี่บนคอหรือว่า หรือว่าแบบคือมันคือคุณรู้เปล่าว่ากว่าที่จะหาของชิ้นหนึ่งไปให้คนคนหนึ่งอ่ะมันไม่ง่ายนะแล้วต้องขับรถไปที่นั้นไปจองตั๋วโทรศัพท์มาจองตั๋วมายืนรอมาเข้าคิวคือไอ้ขั้นตอนเหล่านี้มีเห็นหมดเลยว่าคุณจะทำให้ใครสักคนหนึ่งอ่ะคุณจะเสียเวลาทำปะใช่ป่ะคะมีก็ appreciate มากๆกับโปมีโชคดีอะแล้วทุกคนก็แบบเมื่อไหร่มีคอนเสิร์ตใหญ่เมื่อไหร่มีคอนเสิร์ตใหญ่มีแบบยังไงดี แล้วความพิเศษของคอนเสิร์ตครับพี่มี่ครับมัน ก็เนี่ยอยากให้มันเป็นพื้นที่ของมิตรรักของมี่มารวมตัวกันแล้วก็มามีความสุขด้วยกัน มันเป็นคำที่แบบเป็นเบสิกนะแต่ว่ามี่รู้สึกกับสิ่งนี้จริงๆอะค่ะถึงเป็นมิตรยูนิเวอร์สอะค่ะคือจัดงานนี้ให้เพื่อคุณอะคือตัวมี่ก็อยากจะยอมเหนื่อยอยากจะยอมเครียดก็ได้ แล้วก็เหมือนมี่เป็นออแกไนซ์มี่จัดงานนี้ให้เขาอะคุณนึกออกไหมคะมันเป็นอย่างนั้นเพราะถามมี่จำเป็นต้องมีคอนเสิร์ตใหญ่ไหมสำหรับชีวิตมี่ไม่จำเป็นต้องมีคอนเสิร์ตใหญ่แล้วมี่ก็พูดประโยคนี้ตลอดเวลากับค่ายมี่ไม่จำเป็นต้องมีไงเพราะว่าแค่ทำเพลงมี่ก็เหนื่อยแล้ว แค่ขยับตัวไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วมี่ใส่เต็มทุกงานไม่เคยแบบ แล้ว ไม่เคยอู้อ่ะพูดอย่างนี้ก็ได้นะไม่เคยแบบเอาเปรียบเขาหรือว่าไปแล้วขนาดป่วยอยู่ก็คือก็ร้องให้แหกไปเลย ให้เสียงมันหายไปเลยดีกว่าแล้วก็สปิริตข้างในมี่เป็นอย่างนั้นแล้วเป็นมาแต่เล็กเลยเวลาทำก็คือ เต็มที่ ทำไม่สุด แม้กระทั่งวงมี่นะมี่บอกว่ามีคอนเสิร์ตใหญ่ดีป่ะวงบอกมีเพื่อ มี่บอกใช่ วายเดียวกัน แล้วแขกเขายังไม่เปิดใช่ไหมครับพี่มี่ครับว่ามีใครบ้าง ไม่เปิดค่ะ เอาละไปลุ้นกัน ใช่ค่ะวันที่ 7 และ 8 กันยายนที่ Impact Arena จัด เริ่มขายบัตรวันที่ 30 กรกฎาคม ใช่ แต่ว่ารายการของเราออน ใช่ 25 ก็อีก 5 วัน 5 วัน ขายแล้ว ใช่แล้วก็สามารถซื้อทิกเก็ตได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา ซื้อได้ง่าย ใช่หรือว่าเคาน์เตอร์ออทิกเก็ตค่ะ บัตรเริ่มตั้งแต่ 2,000 ถึง 5 วัน โปรเซสในการทำงานของพี่มี่ครับ สมมติ1เพลงเนี่ยครับ มันใช้เวลานานเพราะอะไรบ้างครับพี่ โอ้แล้วแต่มี่ไงมันแล้วแต่ว่ามี่ขยันแค่ไหนอะไรเงี้ยบางทีมี่เขียนเสร็จแล้วมี่ก็ล้างใหม่หมดเลย แล้วก็ทำใหม่อะไรเงี้ย จนกว่าจะถูกใจ ใช่ค่ะบางทีเขียนครึ่งเพลงอุ้ยแล้วเขียนต่อให้จบอุ้ยไม่ใช่ก็ไปให้แบบพี่ที่รู้สึกว่าไว้ใจแบบมาช่วยต่อให้อะไรเงี้ยแล้วก็ใช่หรือยังอะไรเงี้ยคือจะรู้เลยว่ามี่จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา นี่เป็นคนขึ้น ใช่ค่ะ ดนตรีเองด้วยป่ะครับ แนวทางแนวเมโลดี้ใช่ค่ะ ขึ้นเมโลดี้เอง ใช่ส่วนใหญ่ในชุดนี้นะคะพวกแบบเพลงระยะหลังมาเนี่ยหลายปีมาเนี่ยค่ะ แต่ว่าเพลงระยะหลังๆมานี่ผมว่ากลิ่นมันชัดมากเลยนะครับ ค่ะ กลิ่นมันชัดว่าแบบเนี่ยโอเค รู้แล้วว่าต่อไปของพี่มี่ดิเรกชันมันจะ จะประมาณ ประมาณนี้ ใช่ก็กลัวคนเบื่อนะคะแต่ทุกครั้งที่หยิบกีตาร์ขึ้นมามันแบบเดิมเลยพี่โอ๊ตนึกออกไหมคะ ลูกเราทำไปแบบเดิม มันจะมีเมโลดี้ที่เราชอบ ใช่แล้วมันก็4 คอร์ดมหัศจรรย์อยู่ได้ แล้วพวกเนื้อหาครับพี่มี่มันแบบเวลาที่พี่มี่เขียนเนี่ยพี่หรือว่า ค่ะ ไอเดียครับ ค่ะ ส่วนใหญ่มันจะมาจากอะไรพี่รอบตัว ใช่ด้วยค่ะ แล้วก็คำที่อยากพูด อ่า ก็จดเอาไว้อะไรเงี้ย ซ่อนกลิ่น ใช่ อะไรอย่างนี้ ใช่ อันเนี้ยแบบ ซ่อนกลิ่นนี่มาจากไหนครับ ซ่อนกลิ่นก็คืออยากมีเพลงชื่อซ่อนกลิ่นเลยคือเป็นคนชอบดอกไม้มาก เป็นคนชอบดอกไม้ทุกชนิดแล้วให้เลือกว่าชอบดอกอะไรที่สุดคือเลือกไม่ได้ ให้เลือกสีที่ชอบที่สุดเลือกไม่ได้ว่าชอบทุกสีใส่ทุกสีซ่อนกลิ่นเนี่ยเป็นแบบวงกลมไว้จนหนาว่าจะต้องมีเพลงชื่อนี้ให้ได้ค่ะ แต่ว่าผมว่าด้วยชื่อมันก็
เก๋แล้วนะพี่ซ่อนกลิ่น ใช่ มันดูลึกลับดีอ่ะ ใช่แล้วมันตีได้หลายความหมาย แล้วมี่ชอบบทบาทของดอกซ่อนกลิ่นที่มันอยู่ในงานศพอะค่ะมันเป็นเรื่องแห่งความตายมันเป็นเรื่องมันจากไปอะมันไม่มีอีกแล้ว แต่ว่ามันยังหอมโชยอยู่นั่นคือดอกซ่อนกลิ่น แล้วจะมีเพลงเร็วบ้างไหมครับพี่มี่ โห คนคิดถึง จริง คนคิดถึงพี่มี่ร้องเพลงเร็วเหมือนกัน ไม่ นะ จริงหรอกมี่ทำออกมาแล้วไม่มีคนฟัง ใช่หรอ จริงเหรอพี่ ใช่ใช่มี่ทำเพลงนวดออกมาแล้วก็ อ๋อ แล้วก็ เออว่ะ แล้วก็มันก็เพลงเร็วสำหรับมี่มันคือมันพูดยากนะสมัยนี้สังเกตไม่ค่อยมีเพลงเร็วเท่าไหร่อ่ะมี่ไม่รู้ว่าคนฟังเพลงกลางๆหรือว่าเร็วสำหรับมี่มันไม่เหมือนไม่แมทกับเร็วสมัยนี้แล้วอ่ะ อ๋อเข้าใจ เข้าใจไหมคะ เข้าใจพี่ปอ แต่ว่าก็ยังอยากให้พี่มี่ทำต่อนะพี่ ใช่ นานๆทีก็ได้ครับ ลองดูก็ได้ ผมว่าคนก็ยังคิดถึงเพลงเร็วของพี่มี่อยู่ พี่โอ๊ตทำแทนมี่ได้ไหมคะ โอ้โห เดี๋ยว พี่ มี่ โอ๊ต รอ ก็ไม่ ฟัง รอดเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวมี่รอฟัง ครับ ะ ผมแยกทั้งเร็วทั้งช้าเลยครับช่วงนี้ เราควรจะให้พี่มี่ทิ้งท้ายคอนเสิร์ต มาเลยครับคอนเสิร์ตอีกสักหนึ่งทีครับพี่ นั่น มี่ แหละ ครับ พูดไปแล้วจบแล้ว โอเค ฝากด้วยอีก 5 วันขายบัตร ใช่ใช่ใช่ นะครับ มีทุกเพลงตั้งแต่ชุดแรกยันชุดนี้เลย ออทิเก็ตที่ ใช่ เซเว่นอีเล ค่ะ เว่น เซเว่นไป ราคาเริ่มต้น 2,000 ถึง 5,000 จัดที่ Impact Arena เมืองทองธานี 7 กันยาปะ ใช่ โอ้โหให้ความจำกูใช้ได้ ขอบคุณมากนะครับพี่มี่ครับ ขอบคุณนะคะ สนุกมากตลกมากครับ เร็ พี่ วๆ มี่ นะคะมีตลกแล้วเหรอคะ ตลกนะตลกนะสุด